สวัสดีค่ะ Design by วันในคลิปนี้เราจะมาทำแพทเทิร์นชุดเดรสแขนกลีบบัวนะคะจะเป็นเดรสตัวหลวมเหมาะสำหรับสาวอวบพลางหุ่นได้ดีค่ะและอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะริมกระดาษวัดเข้า7 เซนริมกระดาษวัดเข้า7 เซนขีดเป็นเส้นคอนะคะจากเส้นคอวัดเข้า34 เซนบวกรวมเส้นคอด้วยนะคะขีดเป็นเส้นเอวจากเส้นคอถึงเส้นเอวแบ่งครึ่งขีดเป็นเส้นอกจากเส้นคอถึงเส้นอกแบ่งครึ่งขีดเป็นเส้นบ่านะคะจากเส้นเอววัดเข้า10 เซนจุดไว้วัดเข้าอีก10 เซน10 เซนเท่ากันขีดเป็นเส้นสะโพกบนขีดเป็นเส้นสะโพกล่างความยาวเดรสเราจะต่อจากเส้นสะโพกล่างลงไป34 เซนนะคะจะได้ความยาวเดรส95 เซนพอดีขีดเป็นเส้นความยาวเดรสเรามาทำแพทเทิร์นชิ้นหน้ากันก่อนนะคะริมกระดาษวัดเข้า10 เซนขีดเป็นเส้นอกห่างอกสูง22 เซนวัดจากเส้นคอ22 เซนรอบอกหน้า94บวก10หาร4เท่ากับ104หาร4เท่ากับ26บวกด้วย1นะคะจากริมกระดาษวัดเข้า27 เซนจุดไว้สะโพกหน้า98บวก10หาร4เท่ากับ108หาร4เท่ากับ27บวก1จากริมกระดาษวัดเข้า28 เซนจุดไว้ขีดเชื่อมจุดเป็นเส้นข้างนะคะเส้นเอววัดเข้า2 เซนวาดโค้งเส้นข้างแบ่งครึ่งเส้นคอนะคะจากริมกระดาษวัดเข้า19 เซนขีดเป็นเส้นไหล่แบ่งครึ่งเส้นไหล่ขีดเชื่อมจุดอกเกล็ดไหล่ครึ่งรอบอกหาร10เท่ากับ 4.7 เซนวัดออก 4.7 เซนขีดเชื่อมจุดเสร็จแล้วเราจะปิดเกล็ดไหล่เลยนะคะบานหน้า35หาร2เท่ากับ 17.5 บวก 0.5 จากริมกระดาษวัดเข้า18 เซนจุดไว้นะคะที่เส้นไหล่ขีดเส้นตรงออกไป
จากริมกระดาษวัดเข้า19เซนขีดเป็นเส้นไหล่ใหม่แล้ววาดโค้งวงแขนตัวเสื้อเสร็จแล้วนะคะเราจะมาต่อที่ตัวกระโปรงวัดความกว้างของสะโพกชายกระโปรงวัดเท่ากันขีดเป็นเส้นข้างแพทเทิร์นชิ้นหน้าเสร็จแล้วเรามาต่อที่ชิ้นหลังกันเลยนะคะริมกระดาษวัดเข้า2เซนจากริมกระดาษวัดเข้า7เซนขีดเป็นเส้นคอสูงไหล่จากริมกระดาษวัดเข้า19เซนวัดจากริมกระดาษเข้ามา 3.5 เซนขีดเป็นเส้นไหล่นะคะเส้นเอววัดเข้า1เซนขีดเชื่อมจุดคอขีดเชื่อมจุดสะโพกล่างรอบอกเหมือนเดิมนะคะ94บวก10หาร4เท่ากับ104หาร4จะเท่ากับ26ลบด้วย1ค่ะริมกระดาษวัดเข้า25เซนจุดไว้ก่อนสะโพกหลัง98บวก10หาร4เท่ากับ108หาร4จะเท่ากับ27ลบด้วย1นะคะริมกระดาษวัดเข้า26เซนขีดเป็นเส้นข้างเส้นเอววัดเข้า2เซนวาดโค้งเส้นข้างบ่าหลัง36หาร2เท่ากับ18บวก 0.5 นะคะริมกระดาษวัดเข้า 18.5 เซนวาดโค้งวงแขนหลังตัวเสื้อเสร็จแล้วเรามาต่อตัวกระโปรงนะคะความกว้างของสะโพกวัดที่ชายกระโปรงเท่ากันขีดเชื่อมจุดเป็นเส้นข้างชายกระโปรงวัดลงไป3เซนขีดเป็นเส้นตรงไว้เป็นเส้นเผื่อเย็บนะคะเสร็จแล้วตัดแยกแพทเทิร์นออกมาเลยค่ะตรงจุดอกนะคะกระดาษจะพองเราจะเปิดเกรดด้านข้างเส้นอกวัดลงมา6เซนแล้วขีดเชื่อมจุดอกตัดแยกส่วนนี้ออกก่อนนะคะที่เส้นคอวัดเข้า1เซนขีดเส้นความกว้างของเกร็ดคอ 1.5 เซนขีดเส้นเกร็ดแล้วปิดเกร็ดคอเลยนะคะเสร็จแล้วเติมกระดาษปิดเทปกาวไว้จากจุดอก
วัดออก4 เซน แบ่งครึ่งตรงกลาง วาดเป็นเส้นเกล็ด พับเกล็ด แล้วตัดกระดาษส่วนนี้ออกนะคะ ที่ชายกระโปรง วัดขึ้นมา15 เซน จะเป็นรอยผ่าด้านข้าง มาดูที่เส้นคอต่อนะคะ จากเส้นคอวัดเข้า3 เซน จากเส้นไหล่วัดเข้า5 เซน วาดโค้งเป็นเส้นคอ เสร็จแล้วเราจะนำไหล่หลังมาชนกับไหล่หน้า จุดให้เส้นคอตรงกันก่อน และเส้นไหล่ด้วยนะคะ เส้นคอหลังวัดเข้า 3.5 เซน วาดโค้งเส้นคอหลัง มาดูวิธีทำสาบคอนะคะ จากเส้นคอวัดเข้า6 เซน จากเส้นไหล่วัดเข้า6 เซน วาดโค้งเชื่อมจุด นำกระดาษมารอง เราจะ Copy สาบคอหน้า กลิ้งเส้นคอ ไหล่ วงแขน กลิ้งให้รอบ จะได้สาบคอแบบนี้นะคะ กลางหน้าสันทบ มาดูสาบคอชิ้นหลัง จากเส้นคอวัดเข้า6 เซน เส้นไหล่วัดเข้า6 เซน วาดโค้งสาบคอหลัง นำกระดาษมารอง Copy เส้นกลางหลัง เส้นคอ ไหล่ วงแขน กลิ้งให้รอบ เราจะได้สาบคอหลังแบบนี้นะคะ กลางหลังสันทบ มาดูวิธีสร้างแขนกลีบบัวนะคะ แบ่งครึ่งกระดาษ ขีดเป็นเส้นกลางแขน ริมกระดาษวัดเข้า15 เซน ขีดเส้นตรงไว้นะคะ รอบต้นแขน 31+6 เท่ากับ 37 เซน จากเส้นกลางเราจะวัดออกข้างละ 18.5 เซน แล้วขีดเชื่อมจุด วัดความกว้างให้เท่ากัน ขีดเส้นตรง จากริมกระดาษวัดเข้า 25 เซน ขีดเป็นเส้นความยาวแขน ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ ด้านหน้าแบ่งเป็น4 ส่วน วัดเข้า1 เซน
วัดออก 1.5 เซนด้านหลังแบ่งเป็น3ส่วนวัดออก 1.5 เซนแบ่งครึ่งส่วนนี้วัดเข้า 0.5 เซนนะคะเสร็จแล้ววาดโค้งตามจุดปลายแขนวัดเข้าข้างละ 1 เซนเส้นกลางแขนเราจะวัดออก 5 เซนฝั่งนี้ก็ 5 เซนนะคะวาดโค้งไปที่ปลายแขนเสร็จแล้วเราจะ Copy แต่ละชิ้นออกมานะคะเราจะ Copy ด้านหน้าออกมาก่อนนำกระดาษมารอง Copy ตามเส้นนะคะมาร์กที่เส้นกลางแขนไว้ชิ้นหน้าของเราจะได้แบบนี้นะคะชิ้นหลังนำกระดาษมารอง Copy ตามเส้นมาร์กที่เส้นกลางแขนไว้มาร์กที่เส้นกลางแขนแล้วจะได้ชิ้นหลังแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วค่ะแพทเทิร์นแขนกลีบบัวแพทเทิร์นของเราก็จะมีแพทเทิร์นเดรสชิ้นหน้าชิ้นหลังสาบคอหน้าสาบคอหลังและก็แขนกลีบบัวค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ